ดี๋ยวเรามาต่อนะคะ เรามาต่อในข้อสักครู่เมื่อกี้ครูต้องขออภัยนักเรียนด้วยนะคะ เนื่องจากว่าทิศการเคลื่อนที่ไปทางนี้นะคะเวลาเราดึงแถบกระดาษแถบอันนี้จะโผล่มาเป็นอันที่หนึ่งอันนี้ก่อนนะคะอันนี้ก่อนแล้วอันนี้ก็จะเป็นหลังมันก็จะโผล่มาทีหลังสังเกตว่าอันนี้เมื่อกี้ครูสลับกันดูอันนี้แก้นะคะอันนี้ก่อนก็จะเป็น V วิ่งนะคะส่วนตรงนี้ก็จะเป็น V2 เมื่อกี้ V1 ของเรานะคะมีค่าเท่ากับเมื่อกี้เดี๋ยวครูดูที่ครูเขียนไว้นะคะV2 V2 ของเราก็จะอยู่ที่ 1.225 เมตรต่อวินาทีส่วน V2 ของเราก็จะมีค่าเท่ากับV2 ของเราเมื่อกี้ V1 1.22 อันนี้ก็จะเป็น 1.125 เมตรต่อวินาทีทีนี้เรามาหาความเร่งที่จุดที่ 3 A ที่จุดที่ 3 ก็คือเราต้องหาคล่องเช่นเดียวกันนะคะคล่องในส่วนนี้เราจะได้นะคะในส่วนตรงนี้ A E2 ก็คือ 1.125 ลบกับ 1.225 2 ช่วงตรงนี้เราก็จะเป็น2 ส่วน 50นะคะอันนี้คำนวณมาแล้วก็จะติดลบ 2.5 เมตรต่อวินาทีกำลัง2แสดงว่าความเร่งของเรามีขนาดลดลงนะคะขนาดลดลงสังเกตว่าในช่วงที่2นะคะในช่วงนี้นะคะในช่วงนี้เนี่ยความเร็วเป็นไงคะความเร็วในช่วงตรงนี้เนี่ยความเร็วเราก็จะเพิ่มขึ้นแต่พอมาในช่วงตรงนี้เนี่ยความเร็วของเรามันก็จะลดลงนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะพบว่าความเร่งของเราติดลบอยู่ที่ 2.5 เมตรต่อวินาทีค่ะ